ในช่วงที่อากาศร้อนบ้างฝนตกบ้างอย่างเนี้ยป้อมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยโดนหวัดเล่นงานแน่นอนค่ะเนี่ยนะคะโอ้ยป้อมเองก็ท่าจะไม่รอดเหมือนกันป้อมก็เลยเตรียมอาหารแก้หวัดมาให้ทุกคนวันนี้ครัวชั้นสูงจะมาสอนทำแกงเลียงค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenแกงเลียงเนี่ยนะคะเป็นอาหารไทยภาคกลางปกติแล้วเนี่ยป้อมได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยว่าแกงเลียงมักจะกินคู่กันกับข้าวคลุกกะปิแต่จริงๆแล้วแกงเลียงเดี่ยวๆเนี่ยนะคะซดก็คล่องคอและมีผลทางยาด้วยเนื่องจากเอกลักษณ์ของแกงเลียงเนี่ยมีความเด่นที่ความร้อนของพริกไทยขาวค่ะความร้อนเนี่ยจะช่วยขับเหงื่อทำให้ร่างกายเราระบายความร้อนออกมาได้ดังนั้นใครที่เป็นหวัดอยู่เนี่ยนะคะจะได้สบายตัวขับเหงื่อออกมาลดไข้แล้วก็โล่งจมูกด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีกระชายอีกช่วยขับลมช่วยดูแลร่างกายอันนี้คือจุดเด่นของแกงเลียงเลยอย่ารอช้าเรามาลงมือทำกันเลยค่ะคุณแม่ของป้อมเนี่ยสอนให้ป้อมชูนิ้ว5นิ้วทุกครั้งที่จะทำแกงเลียงนั่นก็คือเรามีเครื่องปรุงอยู่5อย่างกระชายหอมแดงกะปิพริกไทยขาวและกุ้งแห้งค่ะกว่าที่ป้อมจะจำได้ครบ5อย่างนะคะวนอยู่นั่นแหละไม่ขาดอย่างใดก็อย่างหนึ่งจำไว้นะคะ5นิ้วของเราเนี่ยแปลว่าเครื่องแกงเลียงค่ะอย่างแรกเลยหาง่ายที่สุดก็คือหอมแดงป้อมหั่นให้เล็กลงเราจะใช้หอมแดงเพียงแค่ครึ่งถ้วยตวงเท่านั้นค่ะต่อไปเครื่องปรุงที่เราจะต้องหั่นก็คือกระชายค่ะกระชายเนี่ยป้อมใช้มากกว่าหอมแดงหน่อยนึงป้อมจะใช้ประมาณเศษ3/4 ถ้วยอย่างที่เคยบอกในการใช้กระชายนะคะเราใช้แต่ดอกเขาเราจะไม่ใช้ตรงเง่าของเขาค่ะก่อนจะเอากระชายมาใช้นะคะเราแช่น้ำให้ดินที่ติดรากติดเง่าเข้ามาเนี่ยคายออกซะก่อนแล้วล้างให้สะอาดก่อนที่จะเอามาหั่นใช้นะคะป้อมใช้กระชายเศษ3/4 ถ้วยนะคะเราหมดไปกี่นิ้วแล้วกระชายหอมแดงนิ้วที่3ก็คือกะปิค่ะป้อมใช้กะปิที่ครึ่งช้อนโต๊ะคนไทยมักจะใช้กระชายคู่กับกะปิเสมอเมื่อไหร่เราทำอะไรที่มีกะปิเนี่ยกระชายจะเข้ามาเป็นตัวช่วยเสมอเลยค่ะกุ้งแห้งป่นเนี่ยป้อมมักจะป่นประจำตู้เย็นไว้ตลอดเวลาเพราะว่าอาหารไทยใช้กุ้งแห้งป่นในหลายๆจานนะคะได้กุ้งแห้งเนื้อมาป้อมก็ป่นไม่ว่าจะเป็นด้วยเครื่องหรือด้วยครกก็ตามทีค่ะป้อมใช้กุ้งแห้งป่นในปริมาณเศษ1/4 ถ้วยค่ะสุดท้ายเราจะใช้พริกไทยขาวป่นค่ะพริกไทยขาวป่นเนี่ยจะปริมาณค่อนข้างมากหน่อยคือ2 ช้อนชาเต็มๆแกงเลียงจำไว้นะคะเผ็ดร้อนด้วยพริกไทยไม่ได้เผ็ดด้วยพริกขี้หนูเครื่องแกง5อย่างของเราอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วป้อมต้มน้ำร้อนรอไว้6 ถ้วยตวงหรือ1.5 ลิตรนะคะป้อมเอาส่วนหนึ่งมาเพื่อที่จะเป็นของเหลวนำในการปั่นค่ะเราอยู่คอนโดนะคะป้อมก็ใช้แฮนด์เบลนเดอร์เพื่อนยากของป้อมนี่แหละค่ะป้อมใช้เครื่องทุ่นแรงแป๊บเดียวป้อมได้เครื่องแกงเลียงมาแล้วจะว่าไปถ้าใครไม่มีแฮนด์เบลนเดอร์ก็ตำได้นะคะแต่ป้อมเตือนก่อนว่ามันค่อนข้างจะแฉะดังนั้นกระชายหอมแดงเรียงลำดับดีๆ
และระวังกระเด็นเข้าตาค่ะแต่กุ้งแห้งและพริกไทยป่นก็จะช่วยลดความแฉะได้นะคะป้าป้อมได้เครื่องแกงเลียงแล้วพักไว้เรามาดูซิว่าเราใส่ผักอะไรในแกงเลียงโบราณนะคะเขาก็จะมีบวบหรือบางบ้านมีบวบหอมใช้ได้ทั้งคู่ค่ะผักอีกอย่างหนึ่งที่มาคู่กันกับแกงเลียงนั่นก็คือใบแมงลักค่ะรู้จักกันไหมคะใบแมงลักถ้าคนไม่คุ้นเคยกับการไปตลาดนะคะอย่าหยิบเองเลยค่ะถามแม่ค้าเพราะว่าเวลาเขาวางเรียงกันใบแมงลักใบโหระพาใบกะเพราเราหยิบพลาดได้ถ้าเราไม่คุ้นเคยนะคะแกงเลียงโบราณเขาจะใส่แค่บวบและใบแมงลักเท่านั้นแต่ในสมัยนี้นะคะเขาสามารถเพิ่มเนื้อผักเขียวขึ้นมาเช่นตำลึงหรือจะใส่เห็ดหรือจะใส่ฟักทองใส่ผักอะไรก็ได้ลงไปเรียกในอีกชื่อหนึ่งที่คนนึกว่าเป็นแกงโบราณที่แตกต่างแต่จริงๆมันก็คือแกงเลียงนั่นคือแกงนพเก้านั่นเองค่ะนพเก้าหมายความว่าใส่ผักลงไปทั้งสิ้น9อย่างค่ะส่วนเนื้อสัตว์นะคะเมื่อก่อนเนี้ยป้าป้อมจำได้ว่าป้าป้อมซดแกงเลียงมีแค่บวบกับใบแมงลักแต่เดี๋ยวนี้เรานิยมใส่กุ้งสดลงไปด้วยค่ะกุ้งสดเองเนี่ยนะคะบางคนแทนที่จะใช้กุ้งแห้งอาจจะต้มกุ้งแล้วบดลงไปในเครื่องแกงเลียงก็ยังได้แต่สำหรับป้าป้อมนะคะป้าป้อมชอบกลิ่นรสของกุ้งแห้งที่มันจะลงไปอยู่ในน้ำซุปเพราะว่าเป็นความอร่อยมีความอูมามิในความเป็นอาหารทะเลค่ะเรามาเตรียมเลยนะคะสำหรับบวบเราปอกเอาเปลือกออกค่ะวิธีหั่นบวบของป้าป้อมนะคะแม่สอนให้หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะการที่เราหั่นแบบหมุนไปเรื่อยๆเราก็จะได้ชิ้นบวบเป็นก้อนแบบนี้ค่ะส่วนบวบหอมนะคะเราไม่ต้องปอกเปลือกตัดหัวตัดท้ายและเอามาหั่นได้เลยเพราะว่าเปลือกของเขาบางอยู่แล้วกินได้เลยค่ะวิธีหั่นก็เหมือนกันนะคะหมุนไปเรื่อยๆเราก็จะได้ชิ้นบวบออกมาแบบเดียวกันค่ะบวบหั่นแล้วก็ล้างน้ำนะคะแช่น้ำไว้ใบแมงลักที่ป้าป้อมให้ดูทั้งต้นเมื่อกี้นี้เราก็เด็ดออกเอาแต่ใบนะคะวันนี้ป้าป้อมจะขอเพิ่มใบตำลึงและฟักทองค่ะใบตำลึงเราก็เด็ดเอาแต่ยอดง่ายมากเลยสำหรับฟักทองเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัวป้าป้อมเลยป้าป้อมเป็นคนชอบกินฟักทองและป้าป้อมเชื่อว่าฟักทองเนี่ยทำให้น้ำแกงเราหวานที่สำคัญนะคะฟักทองเนี่ยมีวิตามินที่ช่วยบำรุงสายตาอายุขนาดป้าป้อมแล้วก็บำรุงสายตากันหน่อยป้าป้อมจะหั่นเป็นชิ้นค่อนข้างเล็กคือรับประทานง่ายและมันจะได้สุกไม่ยากเกินไปเนื่องจากผักอื่นเป็นผักใบอ่อนทั้งนั้นนะคะป้าป้อมก็เลยหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆค่ะจะได้สุกและกินง่ายตอนนี้เครื่องแกงก็เสร็จแล้วผักก็เตรียมเสร็จแล้วน้ำในหม้อของป้าป้อมก็ร้อนแล้วค่ะอย่ากระพริบตานะคะเพราะว่าแกงเลียงเนี่ยง่ายมากๆค่ะป้าป้อมใส่เครื่องแกงเลียงลงไปในน้ำร้อนที่ป้าป้อมตั้งไว้ในหม้อค่ะใส่เครื่องแกงลงไปก็คนให้ละลายในน้ำดีนะคะจะมีฟองบ้างไม่ต้องตกใจค่ะน้ำแกงหรืออะไรก็ตามที่ใส่กุ้งแห้งมักจะมีฟองสังเกตไหมขนาดเราทอดกุ้งแห้งน้ำมันเรายังเป็นฟองเลยค่ะดังนั้นฟองในน้ำซุปไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะระหว่างต้มนะคะเราก็ช้อนฟองข้างหน้าทิ้งบ้างได้เลยค่ะพอน้ำเดือดนะคะป้าป้อมก็จะเริ่มใส่ผักที่แข็งก่อนนั่นก็คือฟักทองค่ะจะว่าไปฟักทองเนี่ยนะคะเป็นผักแข็งก็จริงแต่ฟักทองนี่สุกไม่ยากนะคะตอนนี้นะคะป้าป้อมจะปรุงให้มีรสชาติด้วยเกลือค่ะทำไมเราไม่ใส่น้ำปลาล่ะคาวกันไปใหญ่สิคะมีทั้งกะปิมีทั้งกุ้งแห้งใส่เกลือเนี่ยพอแล้วป้าป้อมจะลงไปประมาณ
1 ช้อนชาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมว่าเราพอใจกับเขาหรือเปล่าเค็มแล้วแต่ป้าป้อมอยากให้เค็มนี้อร่อยป้าป้อมขอแตะน้ำตาลทรายสักหน่อยหนึ่งนะคะแค่ครึ่งช้อนก็พอค่ะเห็นไหมคะใช้เวลาแป๊บเดียวแค่เวลาเราปรุงรสเนี่ยฟักทองก็เริ่มเหลืองใสขึ้นเรื่อยๆแล้วการที่ฟักทองเหลืองใสเนี่ยแปลว่าฟักทองกำลังเริ่มสุกค่ะก็ใส่บวบที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะฟักทองเริ่มสุกแล้วบวบก็ดูเริ่มนิ่มพอบวบดูเริ่มนิ่มป้าป้อมจะเติมยอดตำลึงลงไปค่ะเสด็จน้ำเยอะๆหน่อยนะคะเดี๋ยวจะเสียรสที่เราปรุงไว้คราวนี้ป้าป้อมจะใส่โปรตีนในนี้ก็คือกุ้งถามว่าทำไมเพิ่งจะใส่กุ้งตอนท้ายถ้าเราต้มกุ้งตั้งแต่ต้นกุ้งจะสุกเกินแล้วเนื้อจะแข็งค่ะเราอย่าคนจนกว่าเนื้อกุ้งจะสุกนะคะเห็นไหมคะสีสันสวยงามมากเมื่อทุกอย่างดูสุกแล้วนะคะเราโปรยตัวสุดท้ายก็คือใบแมงลักลงไปเลยค่ะแค่กดให้จมใบแมงลักของเราก็สุกแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาจัดจานชิมกันเลยอย่าลืมนะคะใครชอบเค็มกว่านี้ก็สามารถเติมเกลือเพิ่มเข้าไปได้ค่ะแต่ถ้าใครชอบจืดกว่านี้ก็เติมน้ำลงไปง่ายนิดเดียวค่ะแค่ชิมก็รู้สึกดีกับร่างกายแล้วนะคะแกงเลียงเป็นอาหารดีๆที่ป้าป้อมฝากไว้ให้ทุกคนค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ